นี่นะมีเสื้อขาวชุบซิลิเกตมา1 ตัวนะที่ชุบซิลิเกตแล้วนะมาดปิดมาดเลยแล้วเราก็มาจับกลางเสื้อทำลายดอกไม้กันเพิ่งทำใส่เสื้อเป็นครั้งแรกนะเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันจับดอกไม้ไม่เป็นไรผ้ามันหนาก็จับยากนี่แหละไม่ใช่ปัญหาโอเคใส่มันหนาจับยากนิดนึงไม่เหมือนผ้าคลุมไหล่ผ้ามันจะเด้งจะลองดูนะต้องขยุ่มเอาเคอรี่มาหยุดก่อน A few moments laterเดี๋ยวเราไปหยอดสีกันโอเคแล้วนะไปดอกไม้วันนี้เอาเหลืองเนาะจะได้ไม่เหมือนผ้าคลุมไหล่เอาเลยค่ะ โ
ตามได้เลยนะคะนี่แล้วใส่เหลืองทองนิดแค่ไม่อยากลงอย่างนี้นะลงอีกข้างหนึ่งน้ำเงินอีกข้างหนึ่งฟ้าก็ได้ออกมาเหมือนกันลงข้างละสีได้ทีนี้ถนัดอย่างนี้ไงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวใส่ถุงติดได้แกะนะมาดูพร้อมกันตีไม่ตกแล้วนะให้จับสักดอกไม้ไปหน่อย
อยหลังไปหน่อยถือไว้ก่อนนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ